ท่ามกลางแสงแดดอันแผดเผาและสายลมแห้งแล้งของดินแดนเสี้ยวจันทราอันอุดมสมบูรณ์ระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสอารยธรรมแรกเริ่มของมนุษยชาติอย่างชาวซูเมเรียนได้ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับความลับอันยิ่งใหญ่ที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญนั่นคือศิลปะแห่งการหมักธัญพืชให้กลายเป็นของเหลวสีอำพันในยุคเมโสโปเตเมียโบราณเมื่อราว 4,000 ปีก่อนคริสตกาลเบียร์ไม่ใช่เพียงเครื่องดื่มสำหรับสังสรรค์ในยามว่างแต่มันคือรากฐานทางโภชนาการสกุลเงินตราและสายใยที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับเทพเจ้านี่คือเรื่องราวเจาะลึกของวัฒนธรรมการดื่มและการหมักเบียร์ในยุคที่มนุษย์เพิ่งเริ่มเรียนรู้การตั้งถิ่นฐานอย่างแท้จริงครับในดินแดนเมโสโปเตเมียแหล่งน้ำตามธรรมชาติมักเต็มไปด้วยแบคทีเรียและเชื้อโรคการดื่มน้ำเปล่าจึงเป็นความเสี่ยงต่อชีวิตเบียร์จึงก้าวเข้ามาเป็นเครื่องดื่มหลักของคนทุกเพศทุกวัยตั้งแต่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ไปจนถึงทาสแรงงานหรือแม้แต่เด็กเล็กกระบวนการต้มและหมักทำให้เบียร์มีความปลอดภัยปราศจากเชื้อโรคอีกทั้งยังอุดมไปด้วยแคลอรี่วิตามินและโปรตีนจากธัญพืชมันจึงถูกมองว่าเป็นอาหารมากกว่าเครื่องดื่มมึนเมาชาวเมโสโปเตเมียให้ความเคารพต่อเบียร์อย่างสูงหลิวถึงขั้นมีเทพีประจำการหมักเบียร์นามว่านินคาสิกระบวนการทำเบียร์ในยุคนั้นไม่ได้ถูกบันทึกเป็นตำราอาหารทั่วไปแต่ถูกส่งต่อผ่านบทสวดศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าบทสวดสู่นินคาสิบทสวดนี้ทำหน้าที่ทั้งเป็นบทสวดสรรเสริญเทพเจ้าและสูตรการหมักเบียร์ไปในตัวเพื่อให้ผู้คนสามารถท่องจำและถ่ายทอดสัดส่วนการผสมวัตถุดิบจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างแม่นยำกระบวนการทำเบียร์ในยุคนั้นเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนและความเชี่ยวชาญซึ่งในยุคแรกเริ่มหน้าที่นี้ตกเป็นของผู้หญิงในฐานะผู้ดูแลปากท้องของครอบครัววัตถุดิบหลักคือข้าวบาเล่และข้าวสาลีเอมเมอร์เริ่มต้นจากการนำข้าวบาเล่ไปทำเป็นก้อนแป้งออบกรอบที่เรียกว่าบับปิรหรือขนมปังบาเล่ที่ออกเพียงครึ่งกลางๆเพื่อให้ยีสต์ตามธรรมชาติยังคงอยู่จากนั้นพวกเขาจะนำบับปิรมาขยำรวมกับข้าวมอลต์หมดผสมกับน้ำจากแม่น้ำและอาจมีการเติมน้ำผึ้งหรืออินทผลัมลงไปเพื่อเพิ่มความหวานและเร่งกระบวนการหมักของผสมทั้งหมดจะถูกนำไปใส่ในไหดินเผาขนาดใหญ่ทิ้งไว้ให้ยีสต์ในอากาศและในขนมปังทำปฏิกิริยากับน้ำตาลจนเกิดเป็นแอลกอฮอล์ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่เบียร์สีทองใสแจ๋วมีฟองนุ่มฟูเหมือนในปัจจุบันแต่เป็นของเหลวที่ข้นคล้ายซุปหรือโจ๊กมีกากของขนมปังเปลือกข้าวและเศษธัญพืชลอยฟ่องอยู่เต็มผิวด้านบนเบียร์เมโสโปเตเมียจึงเป็นเครื่องดื่มที่ต้องเคี้ยวไปพร้อมกับการกลืนด้วยสภาพของเบียร์ที่เต็มไปด้วยกากธัญพืชลอยอยู่เบื้องบนและตะกอนที่นอนก้นด้านล่างวิธีการดื่มจึงกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของยุคสมัยชาวเมโสโปเตเมียไม่ได้รินเบียร์ใส่แก้วของใครของมันแต่พวกเขาจะตั้งไหดินเผาขนาดใหญ่ไว้ตรงกลางจากนั้นผู้ดื่มแต่ละคนจะใช้หลอดที่ทำจากต้นอ้อที่มีความยาวเสียบลงไปในไหหลอดอ้อเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นตัวกรองชั้นเลิศช่วยให้ผู้ดื่มสามารถดูดซับเอาเฉพาะของเหลวที่อยู่ตรงกลางไหโดยไม่ต้องกลืนเอาเปลือกข้าวบาเล่ที่ขมคอหรือตะกอนยีสต์ด้านล่างเข้าไปสำหรับชนชั้นสูงหรือกษัตริย์หลอดดูดเบียร์ของพวกเขาอาจทำจากทองคำหรือประดับด้วยอัญมณีมีค่าการล้อมวงดูดเบียร์จากไหเดียวกันนี้สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมแห่งการแบ่งปันและความเท่าเทียมชั่วขณะเป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันในสังคมมิตรภาพและความไว้วางใจเพราะการดื่มจากภาชนะเดียวกันหมายถึงการยอมรับซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงชาวเมโสโปเตเมียมองว่าการดื่มเบียร์คือสัญลักษณ์ของความเจริญและความเป็นมนุษย์ที่หลุดพ้นจากความป่าเถื่อนดังที่ปรากฏในมหากาพย์ที่เก่าแก่ที่สุดของโลกอย่างมหากาพย์กิลกาเมชเมื่อมนุษย์ป่าเถื่อนนามว่าเอนคิดูผู้ใช้ชีวิตเยี่ยงสัตว์ป่าได้รับการอบรมสั่งสอนให้รู้จักการกินขนมปังและดื่มเบียร์ถึง7เหยือกเขาก็เปลี่ยนสภาพกลายเป็นมนุษย์ที่เจริญแล้วและเข้าสู่สังคมเมืองได้อย่างสมบูรณ์ในมิติของเศรษฐกิจเบียร์เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่มันถูกใช้เป็นค่าจ้างประจำวันสำหรับคนงานและช่างฝีมือผู้สร้างวิถานอาคารหรือระบบชลประทานบันทึกบนแผ่นดินเหนียวจำนวนมากในเมืองอูรุกระบุถึงการเบิกจ่ายเบียร์อย่างชัดเจน
ปริมาณเบียร์ที่ได้รับจะแปรผันตามชนชั้นและตำแหน่งหน้าที่การงานเมื่อเบียร์กลายเป็นสิ่งจำเป็นโรงเตี๋ยมจึงผุดขึ้นมากมายเพื่อเป็นสถานที่สังสรรค์และพักผ่อนของผู้คนซึ่งเจ้าของโรงเตี๋ยมเกือบทั้งหมดคือผู้หญิงพวกเธอทำหน้าที่หมักเบียร์และเปิดบ้านต้อนรับนักเดินทางหรือคนงานที่ต้องการความผ่อนคลายทว่าการค้าขายเบียร์มีความสำคัญต่อความมั่นคงของรัฐมากจนต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวดในประมวลกฎหมายฮัมมูราบีแห่งบาบิโลนมีมาตราที่ระบุถึงการควบคุมคุณภาพและราคาเบียร์อย่างชัดเจนหากเจ้าของโรงเตี๋ยมคนใดโกงราคาโกงขนาดตวงหรือแอบผสมน้ำเปล่าลงไปในเบียร์เพื่อลดต้นทุนกฎหมายระบุบทลงโทษที่รุนแรงถึงขั้นจับกดน้ำจนตายซึ่งแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลในยุคนั้นให้ความสำคัญต่อมาตรฐานของเบียร์มากขนาดไหนวัฒนธรรมเบียร์ในเมโสโปเตเมียจึงไม่ใช่เรื่องของรสชาติหรือความมึนเมาแต่มันคือภาพสะท้อนของความพยายามในการเอาชีวิตรอดการสร้างสรรค์ระบบเศรษฐกิจไปจนถึงการจัดระเบียบสังคมและกฎหมายเบียร์คือของเหลวที่หล่อเลี้ยงและขับเคลื่อนฟันเฟืองของอารยธรรมแรกเริ่มให้หมุนต่อไปข้างหน้าอย่างแท้จริงครับท่ามกลางความเงียบงันของสุสานหลวงแห่งเมืองอูในดินแดนเมโสโปเตเมียตอนใต้เมื่อนักโบราณคดีชาวอังกฤษเซอร์ลีโอนาร์ดวูลีได้ขุดค้นลึกลงไปในทศวรรษที่ 1920 ท่ามกลางสมบัติล้ำค่าเครื่องทองและร่างของผู้เสียสละที่ถูกฝังไปพร้อมกับกษัตริย์และราชินีเมื่อราว 2,600 ปีก่อนคริสตกาลเขาได้ค้นพบวัตถุชิ้นหนึ่งที่ไม่ได้เป็นทั้งอาวุธหรือเครื่องรางแต่มันคือเครื่องยืนยันว่ามนุษย์ในยุคโบราณก็โหยหาความบันเทิงไม่ต่างจากเราวัตถุชิ้นนั้นคือบอร์ดเกมที่เก่าแก่ที่สุดเกมหนึ่งของโลกซึ่งต่อมาถูกขนานนามว่า The Royal Game of Wu เมื่อแรกพบกระดานเกมแห่งอูสะกดสายตาผู้ค้นพบด้วยงานศิลปะชั้นครูตัวกระดานทำจากไม้ที่ถูกฝังลวดลายอย่างประณีตตระการตาพวกเขาใช้เปลือกหอยสีขาวมุกหินปูนสีแดงและอัญมณีล้ำค่าอย่างลาปิสลาซูลี่สีน้ำเงินเข้มที่ต้องนำเข้าจากดินแดนห่างไกลในอัฟกานิสถานมาตัดแต่งและประดับลงไปกระดานมีลักษณะเฉพาะตัวด้วยช่องสี่เหลี่ยมจำนวน20ช่องเรียงตัวกันเป็นบล็อกขนาด 3x4 และ 3x2 โดยมีสะพานขนาด 1x2 ช่องเชื่อมทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันบนช่องบางช่องโดยเฉพาะช่องตรงมุมและช่องตรงกลางสะพานจะมีการสลักลวดลายดอกไม้8กลีบซึ่งไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวแต่มันคือสัญลักษณ์สำคัญที่มีผลต่อกติกาการเล่นอย่างลึกซึ้งแม้จะค้นพบตัวกระดานและตัวเดินหรือหมากฝั่งละ7ตัวพร้อมกับลูกเต๋าที่มีรูปร่างแปลกตาแต่โลกก็ไม่รู้เลยว่าชาวซูเมเรียนเล่นเกมนี้กันอย่างไรกติกาของมันหลับไหลอยู่ใต้ผืนทรายยาวนานหลายพันปีจนกระทั่งช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 เออร์วิงฟิงเคิลพันธารักษ์แห่งพิพิธภัณฑ์บริติชได้สร้างปาฏิหาริย์ทางประวัติศาสตร์ฟิงเคิลได้ถอดรหัสแผ่นดินเหนียวจารึกอักษรลิ่ม2แผ่นที่ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แผ่นหนึ่งเขียนขึ้นมา177ปีก่อนคริสตกาลโดยอารักษ์ชาวบาบิโลนนามว่าอิตติมาดุกบาลาตูความน่าตื่นเต้นคือจารึกแผ่นนี้คือคู่มือการเล่นเกมที่อธิบายกติกาของ The Royal Game of Wu ไว้อย่างละเอียดทำให้เกมที่ตายไปแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้งจากคำแปลของฟิงเคิลทำให้เราทราบข้อเท็จจริงว่า The Royal Game of Wu คือเกมแข่งความเร็วซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเกมอย่างแบ็กแกมมอนในปัจจุบันผู้เล่น2คนจะนั่งประจันหน้ากันแต่ละคนมีหมาก7ตัวมักเป็นสีดำและสีขาวเป้าหมายคือการทอยลูกเต๋าเพื่อพาหมากทั้ง7ตัวของตนเดินทางเข้าสู่กระดานเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่กำหนดและออกจากกระดานไปให้ได้ก่อนคู่แข่งลูกเต๋าที่พวกเขาใช้ไม่ใช่รูปลูกบาศก์แบบยุคปัจจุบันแต่เป็นลูกเต๋าทรงพีระมิด4หน้าจำนวน4ลูกแต่ละลูกจะมีจุดแต้มที่มุม2มุมและไม่มีแต้ม2มุมผู้เล่นจะต้องทอยลูกเต๋าทั้ง4ลูกพร้อมกันและนับจำนวนจุดที่หงายขึ้นเพื่อกำหนดว่าหมากของตนจะเดินได้กี่ช่องเดินได้ตั้งแต่0ถึง4ช่องความตื่นเต้นของเกมอยู่ที่เส้นทางเดินในช่วงแรกหมากของแต่ละฝ่ายจะเดินในฝั่งของตนเองอย่างปลอดภัยแต่เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางกระดานหมากของทั้ง2ฝ่ายจะต้องเดินเข้ามาในเลนกลางซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนหรือ Combat Zoneหากผู้เล่นทอยเต๋าไปตกในช่องที่มีหมากของคู่แข่งยืนอยู่หมากของคู่แข่งจะถูกเตะกระเด็นออกจากกระดานและต้องไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดและนี่คือจุดที่ช่องลวดลายดอกไม้8กลีบมีบทบาทสำคัญ
หากหมากของผู้เล่นไปหยุดที่ช่องนี้หมากตัวนั้นจะเข้าสู่สถานะปลอดภัยไม่สามารถถูกคู่แข่งเตะออกได้และที่สำคัญผู้เล่นยังได้รับสิทธิ์ในการทอยเต๋าฟรีอีก1 ครั้งช่องดอกไม้จึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ผู้เล่นทุกคนต่างแย่งชิงในยุคแรกเริ่ม The Royal Game of Wu เป็นเกมที่เล่นเพื่อความบันเทิงและการพนันขันต่อมันได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่กษัตริย์หรือนักบวชเท่านั้นนักโบราณคดีค้นพบกระดานเกมนี้ที่ทำจากวัสดุราคาถูกอย่างไม้ธรรมดาหรือดินเผาในบ้านเรือนของประชาชนทั่วไปและยังพบรอยสลักตารางเกมนี้บนฐานรูปปั้นจำลองที่ทำหน้าที่คล้ายโต๊ะในโรงเตี้ยมหรือแม้แต่รอยขูดขีดบนกำแพงเมืองแสดงให้เห็นว่าทหารยามก็ขีดเขียนกระดานเล่นกันเองเพื่อฆ่าเวลาแต่เมื่อการเวลาผ่านไปนับพันปีความหมายของเกมก็ลึกซึ้งขึ้นจารึกของอิติมาดุกบาลาตูระบุว่าในยุคหลังหรือยุคบาบิโลนเกมนี้ถูกเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์และความเชื่อทางศาสนาช่องต่างๆบนกระดานไม่ได้เป็นแค่ทางเดินหมากแต่ถูกตีความหมายถึงลางบอกเหตุเช่นหากหมากไปตกช่องนี้หมายถึงจะพบเจอความโชคดีหรือจะได้รับปศุสัตว์เกมกระดานจึงถูกยกระดับจากการละเล่นกลายเป็นเครื่องมือในการทำนายทายทักชะตาชีวิตและสื่อสารกับเทพเจ้า The Royal Game of Wu ค่อยๆเสื่อมความนิยมลงและเลือนหายไปเมื่อราว 2,000 ปีก่อนคริสตกาลโดยถูกแทนที่ด้วยเกมที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันอย่างแบ็กแกมมอนในปัจจุบันแต่การขุดพบกระดานที่เมืองอู่และการถอดรหัสของเออร์วิงฟิงเคิลได้ปลุกเสียงทอยลูกเต๋าและเสียงหัวเราะแห่งเมโสโปเตเมียให้กลับมาดังก้องอีกครั้งมันเป็นเครื่องพิสูจน์ที่จับต้องได้ว่าแม้เวลาจะผ่านไปกว่า 4,000 ปีมนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์ที่ชื่นชอบการแข่งขันความสนุกสนานและการนั่งล้อมวงเล่นเกมด้วยกันเสมอมาครับหากเราเอ่ยถึงสมการ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสองแทบทุกคนในโลกจะนึกถึงทฤษฎีบทพีทาโกรัสและจินตนาการภาพนักปราชญ์ชาวกรีกผู้ยิ่งใหญ่แต่หากเราหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปประมาณ 1,000 ปีก่อนที่พีทาโกรัสจะถือกำเนิดราว 1,800 ปีก่อนคริสตกาลในยุคบาบิโลนเก่าเราจะพบว่าสมการนี้ถูกใช้งานอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของชาวเมโสโปเตเมียภาพที่เกิดขึ้นในยุคนั้นคืออารักษ์และนักคณิตศาสตร์ชาวบาบิโลนกำลังนั่งถือแผ่นดินเหนียวเปียกๆในมือพวกเขาใช้ก้านอ้อกดลงไปเพื่อบันทึกตัวเลขพวกเขาไม่ได้คำนวณด้วยระบบเลขฐาน10เหมือนเราแต่ใช้ระบบเลขฐาน60ซึ่งเป็นรากฐานของการนับเวลา60นาทีและมุม360องศาในปัจจุบันข้อเท็จจริงนี้ถูกยืนยันผ่านหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญยิ่งคือแผ่นจารึกพลิมตัน312และแผ่นจารึก YBC 7289บนแผ่นดินเหนียวพลิมตัน312นั้นปรากฏตารางตัวเลขหลายแถวที่เมื่อนักคณิตศาสตร์ยุคปัจจุบันนำมาถอดรหัสก็ต้องตกตะลึงเพราะมันคือการบันทึกชุดตัวเลขพีทาโกรัสหรือชุดตัวเลขที่สอดคล้องกับความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่น3 4 5หรือตัวเลขที่ซับซ้อนกว่านั้นมากชาวบาบิโลนไม่ได้คิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาเพื่อการถกเถียงเชิงปรัชญาแบบชาวกรีกแต่พวกเขาขับเคลื่อนด้วยความจำเป็นเชิงปฏิบัติพวกเขาต้องสร้างวิหารซิกกุแรตที่สูงใหญ่ให้มีสัดส่วนที่มั่นคงต้องขุดลอกคลองชลประทานและต้องรังวัดแบ่งที่ดินหลังการท่วมของแม่น้ำการคำนวณเส้นทะแยงมุมและพื้นที่ของสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมมุมฉากจึงเป็นเทคโนโลยีทางวิศวกรรมที่สำคัญที่สุดในยุคนั้นความรู้เหล่านี้จึงเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์ที่เกิดขึ้นจริงถูกใช้งานจริงก่อนที่มันจะถูกส่งต่อและจัดระบบเป็นทฤษฎีบททางคณิตศาสตร์ในยุคกรีกโบราณเมื่อแสงตะวันลับขอบฟ้าเหนือมหานครบาบิโลนหน้าที่ของนักบวชและนักดาราศาสตร์ก็เริ่มต้นพวกเขาเดินขึ้นไปบนยอดวิหารซิกกุแรตที่สูงตระหง่านเพื่อเฝ้ามองแผ่นฟ้าที่ไร้แสงรบกวนท้องฟ้ายามค่ำคืนสำหรับชาวเมโสโปเตเมียไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่มันคือกระดานข้อความจากเทพเจ้าและเป็นปฏิทินยักษ์ที่กำหนดความเป็นความตายของการเกษตรกรรมการเฝ้าสังเกตท้องฟ้าอย่างเป็นระบบยาวนานนับร้อยปีนำไปสู่การค้นพบทางเทคโนโลยีการจับเวลาและดาราศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่พวกเขาสังเกตเห็นว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์เคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวฤกษ์ในเส้นทางเดิมเสมอเส้นทางสมมุติบนท้องฟ้านี้ปัจจุบันเราเรียกว่าเส้นสุริยวิถี
เพื่อที่จะระบุตำแหน่งของดาวเคราะห์และฤดูกาลให้แม่นยำขึ้นราวช่วง500ปีก่อนคริสตกาลนักคณิตศาสตร์ชาวบาบิโลนได้ทำการแบ่งเส้นสุริยวิถีนี้ออกเป็น12ส่วนเท่าๆกันส่วนละ30องศาอิงจากระบบเลขฐาน60และปฏิทิน12เดือนของพวกเขาและนี่คือจุดกำเนิดของจักรราศีอย่างเป็นทางการกลุ่มดาวที่อยู่บนเส้นทางนี้ถูกตั้งชื่อตามสัตว์สัญลักษณ์หรือเทพเจ้าที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและตำนานของพวกเขาเช่นตำราดาราศาสตร์โบราณที่ชื่อว่ามุน APN ได้บันทึกกลุ่มดาวต่างๆไว้สิ่งที่น่าทึ่งคือชื่อราศีที่เราใช้กันทุกวันนี้เป็นมรดกตกทอดมาจากชาวบาบิโลนแทบทั้งสิ้นเช่นราศีพฤษภมาจากกุดอันนาหรือกระทิงแห่งสวรรค์ในตำนานกิลกาเมชราศีสิงห์มาจาก URGULA หรือสิงโตตัวใหญ่ราศีพิจิกมาจาก GIRTAB หรือแมงปล่องดังนั้นศาสตร์แห่ง12ราศีจึงไม่ได้เริ่มต้นจากการทำนายทายทักโชคชะตาของบุคคลแบบในหน้านิตยสารปัจจุบันแต่เริ่มต้นจากวิทยาศาสตร์แห่งการสังเกตการณ์สถิติและเรขาคณิตทรงกลมเพื่อจัดทำปฏิทินการเพาะปลูกและรักษาเสถียรภาพของอาณาจักรในขณะที่ชาวบาบิโลนเข้าใจคณิตศาสตร์ในการสร้างเมืองและเข้าใจดาราศาสตร์ในการอ่านฤดูกาลคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจของพวกเขาคือแท้จริงแล้วโลกที่พวกเขาอาศัยอยู่นี้มีหน้าตาเป็นอย่างไรและพวกเขาอยู่ตรงไหนของจักรวาลคำตอบของคำถามนี้ถูกสลักไว้บนแผ่นดินเหนียวที่แตกบินขนาดประมาณฝ่ามือซึ่งถูกค้นพบที่เมืองซิปปาแผ่นดินเหนียวนี้รู้จักกันในชื่อ Babylonian Map of the World หรือ Imago Mundi สร้างขึ้นราว600ปีก่อนคริสตกาลนี่คือแผนที่โลกในเชิงภูมิศาสตร์และจักรวาลวิทยาที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยค้นพบแผนที่ฉบับนี้ไม่ได้ถูกวาดขึ้นมาเพื่อใช้ในการนำทางแบบแผนที่ของกะลาสีเรือยุคใหม่แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อบอกเล่าโลกทัศน์ของชาวบาบิโลนภาพที่ปรากฏบนดินเหนียวเป็นรูปวงกลม2วงซ้อนกันตรงกลางของแผนที่คือแผ่นดินที่มีรูปสี่เหลี่ยมพาดผ่านซึ่งระบุอย่างชัดเจนว่าคือเมืองบาบิโลนมีแม่น้ำยูเฟรติสไหลผ่ากลางเมืองบ่งบอกถึงความเชื่อว่าอาณาจักรของพวกเขาคือศูนย์กลางของโลกและอารยธรรมวงกลมรอบนอกคือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า bitter water หรือมหาสมุทรน้ำเค็มที่ล้อมรอบแผ่นดินทั้งหมดเอาไว้สามเหลี่ยมรอบขอบด้านนอกของมหาสมุทรมีรูปสามเหลี่ยมแหลมๆยื่นออกไปซึ่งพวกเขาบรรยายว่าเป็นดินแดนในตำนานดินแดนที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงหรือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ประหลาดและฮีโร่ในตำนานอิมาโกมุนดิจึงเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความจริงทางภูมิศาสตร์เช่นแม่น้ำเมืองต่างๆภูเขาเข้ากับเทววิทยาและปรัชญาเป็นความพยายามครั้งแรกๆของมนุษย์ที่พยายามจะย่อโลกทั้งใบและจักรวาลที่กว้างใหญ่ให้อยู่ในขอบเขตที่สายตาและสมองของมนุษย์สามารถทำความเข้าใจได้บนแผ่นดินเหนียวเพียงแผ่นเดียวเรื่องราวของทฤษฎีบทสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนยุคพีทาโกรัสต้นกำเนิดของ12จักรราศีที่วาดแบ่งแผ่นฟ้าและแผนที่โลกฉบับแรกที่จัดวางตำแหน่งของมนุษย์ในจักรวาลล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนชาวกรีกและชาวโรมันในเวลาต่อมาได้รับเอาองค์ความรู้เหล่านี้จากอารยธรรมตะวันออกกลางไปสานต่อปรับปรุงและตั้งชื่อใหม่จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแต่หากเราสืบสาวกลับไปยังจุดเริ่มต้นอย่างแท้จริงเราจะพบว่ารากฐานของวิทยาการที่ขับเคลื่อนโลกใหม่นี้ล้วนถูกบันทึกไว้อย่างเงียบๆและงมงามบนแผ่นดินเหนียวเปียกๆของอารยธรรมเมโสโปเตเมียนนั่นเองย้อนเวลากลับไปในช่วงกลางศตวรรษที่6ก่อนคริสตกาลราว556ถึง539ปีก่อนคริสตกาลในช่วงเวลาที่จักรวรรดิบาบิโลนใหม่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของหน้าประวัติศาสตร์บัลลังก์แห่งมหานครบาบิโลนได้ต้อนรับกษัตริย์องค์ใหม่นามว่านาโบนิดัสในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองนาโบนิดัสคือผู้ปกครองที่นำพาอาณาจักรไปสู่จุดจบแต่ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งมวลมนุษยชาติเขาได้รับการยกย่องในฐานะนักโบราณคดีคนแรกของโลก
เรื่องราวของเขาไม่ใช่จินตนาการหรือเรื่องแต่งเกินจริงแต่เป็นข้อเท็จจริงที่ถูกบันทึกไว้ในจารึกอักษรลิ่มที่หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันนี่คือเรื่องราวของกษัตริย์ผู้หลงไหลในอดีตยิ่งกว่าปัจจุบันและอนาคตของอาณาจักรตนเองนาโบนิดัสไม่ได้มีเชื้อสายกษัตริย์มาตั้งแต่กำเนิดเขาขึ้นครองราชย์ได้ด้วยการรัฐประหารแย่งชิงบัลลังก์เมื่อขาดสายเลือดแห่งราชวงศ์สิ่งที่เขาต้องการอย่างเร่งด่วนที่สุดคือความชอบธรรมในการปกครองแทนที่จะสร้างความชอบธรรมด้วยการทำสงครามขยายอาณาจักรแบบกษัตริย์องค์อื่นๆนาโบนิดัสกลับเลือกใช้วิธีที่แปลกประหลาดที่สุดในยุคนั้นนั่นคือการขุดค้นหาอดีตเขาเชื่อว่าหากเขาสามารถฟื้นฟูวิหารโบราณและรื้อฟื้นพิธีกรรมที่ถูกต้องตามแบบแผนดั้งเดิมของบรรพชนเมื่อนับพันปีก่อนได้ทวยเทพจะประทานพรและความชอบธรรมให้กับเขาด้วยเหตุนี้โครงการขุดค้นทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่และเป็นระบบครั้งแรกของโลกจึงเริ่มต้นขึ้นสิ่งที่ทำให้นาโบนิดัสได้รับการยอมรับว่าเป็นนักโบราณคดีไม่ใช่แค่การที่เขาสั่งให้คนไปขุดดินแต่เป็นวิธีการหรือ methodology ที่เขาใช้เมื่อนาโบนิดัสต้องการบูรณะวิหารโบราณเขาไม่ได้สั่งให้ช่างรื้อของเก่าทิ้งแล้วสร้างใหม่ทับลงไปตามใจชอบแต่เขาสั่งให้คนงานขุดลึกลงไปในรากฐานของวิหารเพื่อค้นหาศิลาฤกษ์ซึ่งเป็นแผ่นจารึกที่กษัตริย์ในอดีตฝังไว้เมื่อเริ่มสร้างอาคารนาโบนิดัสต้องการรู้ว่าใครคือผู้สร้างวิหารนี้แต่แรกสร้างเมื่อใดและมีผังอาคารดั้งเดิมเป็นอย่างไรเพื่อที่เขาจะได้บูรณะมันกลับคืนสู่สภาพที่ถูกต้องตรงตามประวัติศาสตร์ 100%บันทึกหนึ่งที่โด่งดังที่สุดคือการขุดค้นวิหารแห่งเทพชามาชที่เมืองซิปปานาโบนิดัสสั่งให้ระดมกำลังขุดเจาะลึกลงไปใต้ดินเขาบันทึกไว้ในจารึกของเขาด้วยความตื่นเต้นว่าหลังจากการขุดค้นอย่างยาวนานในที่สุดเขาก็ค้นพบศิลาฤกษ์ของกษัตริย์นารัมสินแห่งจักรวรรดิอักขาดซึ่งเป็นกษัตริย์ในตำนานที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่น่าทึ่งคือนาโบนิดัสพยายามกำหนดอายุของโบราณวัตถุชิ้นนั้นด้วยแม้ว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นจะทำให้เขาคำนวณพลาดไปมากเขาระบุว่านารัมสินมีชีวิตอยู่เมื่อ 3,200 ปีก่อนยุคของเขาซึ่งในความเป็นจริงห่างกันประมาณ 1,500 ปีแต่ความพยายามในการจัดลำดับเวลาทางประวัติศาสตร์จากหลักฐานที่ขุดพบถือเป็นแนวคิดที่ล้ำยุคมากและเป็นแก่นแท้ของวิชาโบราณคดีในปัจจุบันความหลงไหลในอดีตของนาโบนิดัสถูกส่งต่อให้กับเอนนิกันดินันนาพระราชธิดาของพระองค์นาโบนิดัสแต่งตั้งให้เธอเป็นนักบวชหญิงสูงสุดในวิหารเทพแห่งดวงจันทร์ที่เมืองอู่และที่นั่นเองทั้งสองพ่อลูกได้ร่วมกันสร้างสิ่งที่นักโบราณคดียุคปัจจุบันยกย่องให้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของโลกเมื่อนักโบราณคดีในยุคศตวรรษที่ 20โดยนำโดยเลโอนาร์ด วูลลี่ไปขุดค้นที่วิหารในเมืองอู่พวกเขาพบห้องหนึ่งที่มีโบราณวัตถุหลากหลายยุคสมัยจัดวางอยู่ด้วยกันอย่างมีระเบียบมีทั้งจารึกโบราณรูปสั้นและเครื่องปั้นดินเผาที่น่าตะลึงสุดคือข้างๆโบราณวัตถุเหล่านั้นมีการวางแท่งดินเขียวชิ้นเล็กๆที่เขียนอธิบายไว้ว่าวัตถุชิ้นนี้คืออะไรและมาจากยุคไหนที่ทำหน้าที่เหมือนป้ายอธิบายของในพิพิธภัณฑ์อย่างไม่มีผิดเพี้ยนเลยนี่คือการจัดระบบความรู้ทางประวัติศาสตร์เพื่อการศึกษาอย่างแท้จริงเอนนิกันดินันนาเรื่องราวของเธอไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในฐานะสตรีในฮาเร็มหรือหมากทางการเมืองแต่เธอคือนักบวชหญิงสูงสุดนักการศึกษาและที่สำคัญที่สุดเธอคือบรรณารักษ์คนแรกของโลกผู้สร้างพิพิธภัณฑ์ที่จัดระบบระเบียบอย่างแท้จริงแห่งแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติพิพิธภัณฑ์ของเจ้าหญิงเอนนิกาดินันนาไม่ได้ตั้งอยู่โดดเดียวแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเอดูบาหรือบ้านแห่งแผ่นจารึกซึ่งทำหน้าที่เป็นโรงเรียนสำหรับนักบวชหญิงรุ่นเยาว์ที่เธอเป็นผู้ดูแลในฐานะนักบวชสูงสุดและผู้บริหารโรงเรียนเอนนิกันดินันนาเข้าใจดีว่าการท่องจำอักษรลิ่มจากแผ่นดินเหนียวนั้นไม่เพียงพอต่อการทำความเข้าใจรากเหง้าอันยิ่งใหญ่ของอารยธรรมเมโสโปเตเมียเธอจึงใช้โบราณวัตถุที่พระบิดาของเธอขุดค้นพบจากทั่วอาณาจักรนำมาจัดแสดงอย่างเป็นระบบเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนทางประวัติศาสตร์
ลองจินตนาการถึงภาพของนักเรียนหญิงชาวบาบิโลนเมื่อ 2,500 ปีก่อนกำลังเดินเรียงแถวเข้ามาในห้องโถงแห่งนี้โดยมีเจ้าหญิงเอนนิการดินันนาชี้ชวนให้ดูรูปปั้นและศิลาจารึกพร้อมกับอ่านป้ายคำบรรยายดินเหนียวเพื่อสอนให้พวกเขาเรียนรู้ภาษาโบราณที่ตายไปแล้วและให้ตระหนักถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานนับพันปีที่หล่อหลอมแผ่นดินของพวกเขาก่อนที่จักรวรรดิบาบิโลนใหม่จะถือกำเนิดขึ้นทว่าความหมกมุ่นในอดีตการและการค้นหาความจริงทางโบราณคดีกลับกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนมาทำลายนาโบนิดัสการให้ความสำคัญกับเทพโบราณอย่างซินเทพแห่งดวงจันทร์ทำให้นาโบนิดัสขัดแย้งอย่างรุนแรงกับกลุ่มนักบวชของเทพมาดุกซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุดของมหาชนชาวบาบิโลนความขัดแย้งนี้รุนแรงจนนาโบนิดัสตัดสินใจทิ้งเมืองหลวงแห่งบาบิโลนลี้ภัยไปใช้ชีวิตอยู่ในโอเอซิสที่เมืองไทมากลางทะเลทรายอาระเบียยาวนานถึง10 ปีโดยทิ้งให้เบลชัสซาพระราชโอรสเป็นผู้สำเร็จราชการแทนการหายตัวไปของกษัตริย์ทำให้เทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ซึ่งมีความสำคัญยิ่งต่อจิตวิญญาณของชาวเมืองไม่สามารถจัดขึ้นได้ประชาชนและนักบวชเริ่มเสื่อมศรัทธาพวกเขามองว่ากษัตริย์ของตนสนใจแต่ซากปรักหักและเทพเจ้าที่ตายไปแล้วมากกว่าความเป็นอยู่ของคนเป็นเมื่อความเปราะบางนี้เกิดขึ้นพระเจ้าไซรัสมหาราชแห่งจักรวรรดิเปอร์เซียจึงฉวยโอกาสนี้ยกทัพเข้ามากองทัพเปอร์เซียสามารถเดินทัพเข้าสู่มหานครบาบิโลนในปี 539 ก่อนคริสตกาลได้แทบจะโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเพราะชาวเมืองและนักบวชชาวบาบิโลนผู้โกรธแค้นต่างพร้อมใจกันเปิดเมืองต้อนรับไซรัสในฐานะผู้ปลดแอกมากกว่าจะปกป้องกษัตริย์ผู้ทอดทิ้งพวกเขาไปหาอดีตนาโบนิดัสอาจถูกจดจำในฐานะกษัตริย์ที่ล้มเหลวในการรักษาจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกโบราณเอาไว้แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ทิ้งมรดกทางความคิดที่ประเมินค่าไม่ได้เอาไว้เบื้องหลังเขาคือมนุษย์คนแรกๆที่ตระหนักว่าอดีตไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อเล่าเป็นนิทานปรัมปราแต่มีร่องรอยทางกายภาพที่รอให้เราไปขุดค้นศึกษาและทำความเข้าใจจักรวรรดิบาบิโลนอาจจะล่มสลายลงด้วยน้ำมือของกองทัพเปอร์เซียและวิหารแห่งเมืองอูอาจจะถูกทิ้งร้างจนจมอยู่ใต้กองทรายแต่แนวคิดของเจ้าหญิงเอนนิการดินันนาและกษัตริย์นาโบนิดัสผู้เป็นบิดากลับกลายเป็นแสงสว่างที่มาก่อนการหลายพันปีก่อนที่จะมีสถาบันสมิธโซเนียนพิพิธภัณฑ์ลูฟร์หรือ British Museum สตรีผู้หนึ่งในดินแดนเมโสโปเตเมียได้วางรากฐานของศาสตร์แห่งการพิพิธภัณฑ์เอาไว้แล้วเธอพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าอดีตเป็นสิ่งที่มีค่าควรแก่การทนุถนอมจัดระบบและส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้